ทริควิธีการแบบพูดภาษาอังกฤษยังไงให้คล่องขึ้นตามฉบับก้าวฟังเพลงภาษาอังกฤษก้าวดู Sex Education ใช่ไหมคะซีรีส์ใน Netflix เกี่ยวกับ grammar vocabulary เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝึกทุกวันอะรับรองค่ะเก่งแน่นอนฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะสำหรับทริคการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษฉบับ9ก็คือได้รับการตอบรับที่ดีมากๆก็เลยวันนี้อยากจะมาแชร์สิ่งดีๆต่อไป เพราะว่ามีคนหลายๆคนก็ถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับทริควิธีการแบบพูดภาษาอังกฤษยังไงให้คล่องขึ้นตามฉบับ9ก็พูดว่าตามฉบับ9แล้วกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้แบบ fluently มากขนาดนั้นหรือว่าเป็นแบบ native speaker ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถามว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วหรือว่าเดือนที่แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็น better version ของเราอยู่ดีคือมันดีขึ้นเรื่อยๆมันเห็น progressive มากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถามว่าเราเก่งขนาด native speaker ไหมก็คงจะไม่นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์ละกันแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้แบบเรียนมาแล้วก็ผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างมานะคะเพื่อที่จะแบบอาจจะเป็นอินสปิเรชันให้คนบางคนที่แบบว่าอยากจะฝึกภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรนะคะก็เอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันเอาล่ะกลับมาแล้วไปมัดผมมาเกะกะมากเพราะว่าวันนี้คือแบบไม่ได้สระผมเมื่อคืนก็เลยมีความแบบหัวมันนิดหน่อยก็รู้สึกว่าโชคดีมากขอเล่าประสบการณ์ของตัวเองก่อนว่าถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนั้นเรามาดูคลิปนี้ก็จะเล่าก่อนว่าจริงๆเป็นคนที่ชอบเห็นเวอร์ชั่นที่ดีของตัวเองเรื่อยๆนะคะก็เลยตอนนั้นตัดสินใจว่าอยากจะไปปลีกวิเวกนะคะแล้วก็เหมือนเบื่อการทำงานเพราะว่าเราทำงานมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราเบื่ออินดัสทรีวงการบันเทิงเราก็เลยแบบอยากจะไปปลีกวิเวกก็เลยไปเรียนภาษาอังกฤษที่ลอนดอนนะคะ1 เดือนก็เหมือนว่าได้ใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทำกับข้าวเองได้อยู่ด้วยตัวเองได้ซักผ้าเองได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันสนุกแล้วมันก็มีอะไรให้เราได้ผจญภัยแล้วก็ explore อะไรอย่างเงี้ยได้เรียนรู้กับตัวเองค่อนข้างเยอะอะค่ะก็เลยแบบโอเคแบบรู้สึกว่าได้อะไรกลับมาค่อนข้างเยอะคือมันเป็น1 เดือนที่แบบหลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบอยู่อาจจะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าสำหรับก้าวก็รู้สึกว่าก้าวได้อะไรเยอะมากๆเพราะว่าระหว่างนั้นอะเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยคือก้าวอะซื้อคอร์สเรียนเป็น grammar ของโรงเรียนกวดวิชาชื่อดังที่นึงซื้อเป็นคอร์สที่เป็นคอร์สออนไลน์นะคะเอาไปเปิดเรียนระหว่างที่แบบโอเคเรียนเสร็จกลับบ้านมาเรามาดูว่าเขามีอะไรบ้างแต่ละ lesson แล้วเราก็เรียน grammar ไปด้วยนะคะช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบเนิร์ดมาก แล้วก็หลังจากนั้นพอเราจบบทหนึ่งอะเราก็เปิดซีรีส์ดูแล้วก็หาซีรีส์ที่เป็นแบบง่ายๆที่แบบน่าจะใช้คำศัพท์ชีวิตประจำวันได้แล้วตอนนั้นคือเราเรียนที่อังกฤษใช่ไหมเราก็อยากจะได้แบบคำศัพท์แบบว่า high school นิดนึงแต่สำเนียงก็จะเป็นสำเนียงแบบ British อะไรอย่างงี้นะคะก็จะเป็นดู sex education นะตอนนั้นก็คือแบบรู้สึกว่าแบบมันง่ายแล้วก็เป็นคำศัพท์ที่เราน่าจะได้ใช้กับเพื่อนๆคือตอนนั้นรู้สึกว่ามันมี opportunity หลายๆอย่างตอนนั้นที่เราตัดสินใจไปเรียนที่ลอนดอนนะเรากลับมารู้สึกขอบคุณตัวเองมากเลยนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เราได้พูดภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะมากๆไม่ว่าเราจะไปงานต่างประเทศงานแฟชั่นอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเจอคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์ประเทศมาเลเซียหรือประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศเราใช้ภาษากลางเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามัน effective มากๆแล้วมันก็ทำให้เราเพิ่ม connection เพิ่มคนรู้จักมากขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสทางด้านการทำงานการสื่อสารต่างๆด้วยอันนี้มันเป็นข้อดีมากๆแล้วก็รู้สึกตัวเองแบบตัดสินใจได้ดีมากนะเวลานั้นที่เราหนีไปปีกวิเวกแล้วไปเรียนที่ลอนดอนนะคะกลับมาเล่าสเต็ปของที่แบบเรารู้สึกว่าการที่เราตัดสินใจไปเรียนนั้นอะมันดีมากๆแล้วมันทำให้เราสนุกกับการเรียนแล้วเราก็ยัง keep continuing แบบจนถึงณตอนนี้คือณตอนนั้นเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาก เราบอกว่าเราเรียน English Program ตอนเด็กๆก็จริงแต่ว่าพอมันห่างหายไปมันไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็หลงลืมแล้วก็คำศัพท์บางคำศัพท์เราก็นึกไม่ออกเวลาเราจะสร้าง sentence นึงเราจะคุยกับชาวต่างชาติเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าคลังคำศัพท์เราค่อนข้างน้อยวิธีที่ดีที่สุดสำหรับก้าวก็คือก้าวต้องมีทั้ง input และ output ค่ะกำลังจะเข้าเรื่องแล้ว input ก็คือสิ่งที่เรารับสารมาแต่เรายังไม่ได้ processing ออกไปอย่างเช่นอะไร reading ที่2คือ listening 2 อย่างนี้ก็คือเป็น input แต่เราจะใช้ output
ไปด้วยยังไงให้สกิลการแบบภาษาอังกฤษเราค่อนข้างที่จะ effective มากขึ้นเราก็ต้องใช้ output ด้วยนะคะการ output ก็คือเราต้อง speaking เราต้อง writing ถูกไหมคะเพื่อฝึกคลังคำศัพท์หรือฝึกกระบวนการสมองให้มันพัฒนา แล้วก็ให้มัน progressive ให้มันแบบว่าเราได้ใช้เราได้ฝึกฝนสมองเราได้ฝึกคิดการเรียงประโยคหรือว่าการใช้คลังคำศัพท์ที่เราอยากจะ express ความรู้สึกออกมาอะไรอย่างเงี้ยกลับมาเล่า input ที่ก้าวทำก็คือหลายๆคนแล้วกันในคลิปนี้ก็อาจจะเห็นอยู่แล้วว่าเราเริ่มมาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็น how to หรือว่าจะเป็นหนังสือ novel ในแบบที่เราชอบอันนี้เราก็จะได้คลังคำศัพท์อันที่2สำหรับก้าวก็คือก้าวฟังเพลงภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะชอบเวลาที่แบบเราฟังแล้วมันเข้าใจเนื้อความพอเราเข้าใจความหมายเนื้อความเนี่ยเราก็จะแสดงอารมณ์ออกมาได้ถ้าสมมติว่าเราขึ้นไปเพอร์ฟอร์มบนเวทีแล้วเราไม่รู้ว่าความหมายของเพลงนั้นมันคืออะไรเลยเราก็จะไม่สามารถแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์นั้นออกมาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจความหมายของเพลงนั้นเพราะฉะนั้นก็จะได้คลังคำศัพท์ภาษาอังกฤษแต่ละเพลงค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งถ้าเรามีศิลปินคนไหนที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูเนื้อเพลงจากของเขาได้แล้วเราก็เอามาดูว่าแบบอันนี้มันแปลว่าอะไรทำไมเขาจะสื่อแบบนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถจดโน้ตหรือบันทึกไว้ได้ย้อนกลับไปก็คืออย่างตัว listening หรือคลังคำศัพท์ที่ก้าวได้มาคือช่วงระหว่างที่ก้าวเรียนภาษาอังกฤษที่ลอนดอนน่ะก้าวดู Sex Education ใช่ไหมคะซีรีส์ใน Netflix นะคะแล้วมันก็จะมีคำศัพท์ค่อนข้างเยอะที่เราไม่เคยใช้เราไม่เคยรู้เลยบางทีมันก็จะมีวลีหรือเฟสต่างๆที่เรารู้สึกว่าอะไรไม่รู้จัก pause ค่ะก็ใช้วิธีการ pause แล้วก็จดคำศัพท์นั้นหรือวลีนั้นลงในสมุดและแปลเป็นภาษาอังกฤษถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วยังไม่รู้ความหมายก็กลับไปที่ dictionary ของไทยเพื่อแปลคำศัพท์นั้นๆเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าอันนี้คือเป็นสมุด เป็นหนังสือแบบโง่ๆเลย เป็นสมุดที่แบบว่าก้าวซื้อมาจากแอปพลิเคชันสีส้มออนไลน์นะคะก็คือเป็นสมุดที่แบบเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสมุดประเภทอะไรที่มันจะมีแบบ meaning ด้วยลายมือจะน่าเกลียดนิดนึงข้างบนมันจะเป็น vocabulary แล้วก็มี meaning นะคะตรงช่องตรงกลางก้าวจะเอาไว้เขียนแบบคำที่แบบว่าอันนี้เป็น adjective อันนี้เป็น noun อันนี้เป็น adverb หรือว่าอันนี้เป็น verb ฉะนั้นก็เราก็จะสามารถจำคำศัพท์ได้ง่ายในนี้อย่างคำศัพท์ที่ก้าวแบบโจทย์อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นคำศัพท์จากซีรีส์ของ Sex Education หมดเลยมันก็จะมีเนื้อหาความแบบ Sex Education ด้วยนึกออกไหมมันก็จะมีความแบบทะลึ่งตึงตังนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้บ้างอย่างบางคำศัพท์เราจะพูดว่า posh เนี่ยเป็นแบบคำศัพท์ที่ผู้ดีอังกฤษจะใช้กันว่าแบบ classify เกี่ยวกับเป็น adjective ที่เราอยากจะบรรยายถึงความ upper class expensive she looks posh อะไรแบบนี้ this restaurant is so posh อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นแบบตัวอย่างที่แบบเขาใช้กันอะไรอย่างนี้เพลงที่เราฟังหรือว่าซีรีส์ที่เราดูจะจดไว้ในสมุดเล่มนี้อันนี้คือ input ของก้าวนะคะรวมถึงการอ่านหนังสือด้วยเดี๋ยวก็จะเปิดสมุดเล่มนี้ให้ดูคือไม่อยากจะโชว์ความเนิร์ดเลยอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมก้าวมีมุมเนิร์ดด้วยเราไม่คิดว่าแบบก้าวจะมีมุมเนิร์ดเหมือนคนอื่นเขาอย่างตอนที่ก้าวอ่าน Housemaid นะคะก้าวก็จะมีการจดคำศัพท์ต่างๆไม่รู้เห็นไหมก็จะมีคำว่า strand อ่านออกเสียงป่ะอ่าน strand มันเป็นเส้นได้เล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเส้นเล็กๆ strand หรือว่า buck เป็น noun นะคะที่แปลว่าdollar money คือเราอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคำศัพท์อะไรเราไม่เคยคุ้นหูแต่ว่าคำศัพท์แปลกๆพวกนี้เราหาได้ในที่ต่างๆที่เราแบบinput เข้ามาแล้วก็อยากจะพูดอย่างหนึ่งว่าหลังจากกลับมาแล้วอยู่แค่เดือนเดียวใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าถ้าอยู่ประเทศไทยแล้วเราไม่ได้ continue ต่อเหมือนตอนเราเด็กๆอย่างเงี้ยไม่ได้เรียน English โปรแกรมต่อเรามาเรียนโรงเรียนที่เป็นภาคไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้สื่อสารกับชาวต่างชาติช่วงนั้นก้าวก็ struggle เหมือนกันค่ะก้าวไปเรียนแบบปวดวิชาที่เป็นแบบของ British เลยก็มีที่กรุงเทพนะที่ไทยก็มีแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีเพราะสุดท้ายแล้วเราไม่ได้มีเพื่อนรอบข้างหรือ environment ที่เราสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็ struggle เหมือนกันแต่ว่าก็ยัง keep continue เรียนอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะจนแบบตอนนี้ก็ยังเรียนภาษาอังกฤษที่แบบออนไลน์เนาะเป็นแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะกับชาวต่างชาติก็เพื่อให้เราได้ฝึกพูดต่อไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้ไปเรียนกวดวิชาแบบว่าออนไซต์และเป็นแบบเป็นออนไลน์เอาหลังจากนั้นก็ไปลงคอร์ส
สิกเกี่ยวกับฝึกวิธีการพูดออกเสียงรูปปากให้มันชัดขึ้นจะมีคอร์สสอนนะทุกคนถ้าแบบตั้งใจอยากจะเรียนแบบการฝึกรูปปากหรือพูดภาษาอังกฤษยังไงให้มันชัดๆอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะแล้วก็จะมีคนฝึกสอนแบบ pronunciation เป็นยังไงนู่นนี่นั่นการออกเสียงพยัญชนะตัวสะกดต่างๆให้ชัดถ้อยชัดคำก็ว่ามันสำคัญมากๆเพราะว่ามันไปถึงการร้องเพลงการออกเสียงคือก็ไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งโฟกัสกับ grammar มากๆเพราะว่าจริงๆแล้วอะชาวต่างชาติบางคนอะก็ยังไม่รู้เลย grammar คือยังไงยังใช้ผิดอยู่เลยนะคะแต่ว่าการออกเสียงมันสำคัญมากๆเพราะว่าการออกเสียงอะมันทำให้ความหมายอะมันเปลี่ยนถ้าเราออกเสียงผิดฉะนั้นเนี่ยการออกเสียงเนี่ยค่อนข้างสำคัญเหมือนเราพูดถูกแต่สำเนียงเราอาจจะไม่ได้สมมติว่าเราเป็นไทย accent แต่เราพูดคำว่า I love แต่ว่ามีแบบ love ตัว L แตะที่แบบที่ฟันข้างหน้าใช่ไหมข้างฟันบน love I love watching TV อะไรแบบนี้สำเนียงมันอาจจะแบบอะไรยูแบบสำเนียงไทย accent มากเลยยูไม่ international เลยอย่าไปสนใจค่ะอย่าไปกลัว accent อาจจะไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้พูดถูกหรือเราพูด grammar ผิดเฮ้ยอันเนี้ยเราพูดถึงอดีตแต่เราไปใช้ present simple ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรชาวต่างชาติเขาเข้าใจขอแค่เราพูดออกเสียงให้ถูกต้องนั่นคือโอเคอยู่พยายามที่จะ try to communicate คืออย่าไปพะวงเรื่อง grammar มากๆมันจะทำให้เราพะวงแล้วก็ไม่กล้าที่จะสื่อสารไม่กล้าที่จะพูดกับคนแปลกหน้านึกออกปะถ้าสมมุติว่าเราหา environment ที่เราฝึกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้จริงๆนะคะเราก็สามารถเปิด podcast ได้นะคะทาง YouTube อย่างเงี้ยเนาะมันมีหลายช่องมากๆที่ก้าว recommend นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้เลยว่าแบบเป็นช่องไหนที่ก้าวค่อนข้างฟังบ่อยแล้วมันก็จะมีแบบหลายเลเวลมากๆอย่างเช่นแบบ basic beginner นะคะหรือ intermediate นะคะ upper intermediate หรือว่า advanced นะคะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะก็เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ให้อันเนี้ยมันทำให้เราได้ฝึก situation นะคะในการแบบพูดคุยหรือว่าไอเดียในการที่แบบเขาใช้แล้วการที่เราฟังทุกๆวันฟังการออกเสียงของเขาบ่อยๆมันทำให้เราจำแล้วทำให้เรารู้ว่าตรงไหนที่เราจะ stress คำได้ดีหรือว่าการออกเสียงของเรามันก็จะค่อนข้างง่ายแล้วก็ชัดขึ้นเราจะรู้แล้วว่าแบบนี้เราจะออกเสียงแบบไหนเราจะรู้แล้วว่าแบบถ้าสะกดตัวนี้มาแล้วเราจะใช้ลิ้นวางไว้ตรงไหนของรูปปากแล้วภาษาอังกฤษคือสำคัญคืออย่างหนึ่งคำศัพท์เวลาภาษาไทยอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องเน้นตัวพยัญชนะตัวสุดท้ายขนาดนั้นใช่ปะแต่ภาษาอังกฤษมันจะมีคำแบบตัวสะกดหรือพยัญชนะตัวสุดท้ายที่เราต้องเน้นด้วยอย่างเช่น buck มันจะมีตัว k สุดท้าย buck หรือว่าคำว่า quick จะมีแบบครึ่งหนึ่งหรือว่าคำว่าหาคำศัพท์ก่อนนะ impose มันไม่ใช่ impose ไม่ใช่ impose อะไรตัวท้ายมันจบว่าอะไรของคำหรอถ้าเราออกเสียงให้มันถูกทั้งต้นและก็ท้ายของคำมันทำให้ลิงก์ไปอีกคำหนึ่งได้ในประโยคคือสมมุติว่าเราพูดภาษาหรือพูดคำที่มัน correctly มันจะทำให้เราลิงก์ไปอีกคำหนึ่งได้แล้วเราจะพูดภาษาอังกฤษแบบไม่ติดขัด impose แล้วก็ลิงก์พยัญชนะไปเรื่อยๆไม่อยากลงลึกมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวก็เอาเป็นว่าคำศัพท์แต่ละคำศัพท์มันต้องเน้นทั้งหัวและท้ายเพื่อที่จะทำให้ประโยคหรือ native speaker ที่เขาพูดกันเนี่ยให้มัน correctly มากที่สุดอันนี้เป็นแบบคลิปที่รู้สึกว่าไม่กล้าทำเลยนะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นคลิปที่มีสาระแล้วก็จริงๆก็ไม่กล้าที่จะไปสอนใครเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วก็กลัวว่าจะเรียงลำดับเรื่องไม่ดีให้คนฟังงงหรือเปล่าจะมีแอปพลิเคชันที่ก้าวแบบค่อนข้างใช้บ่อยมากๆนะคะก็คืออยากจะแนะนำเป็นแอปพลิเคชัน Quizlet นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่แบบโอเคเหมาะกับการที่เราใช้ input ในชีวิตประจำวันได้นะคะมันเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับเราจดคำศัพท์ลงไปถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากจะพกหนังสือแบบนี้นะคะก็แอปพลิเคชันนี้สามารถทำเป็น flash card ได้แล้วก็แชร์กับเพื่อนได้ด้วยนะคือมันก็แค่เหมือนแบบทำให้เราจำคำศัพท์ได้คือไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่นะไม่ใช่ภาษาอังกฤษเท่านั้นภาษาจีนหรืออะไรก็บันทึกเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ Quizlet นะคะก็อาจจะต้องเสียเงินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าของก้าวก็คือก้าวมีเสียเงินด้วย ใครที่ทำแบบเหมือนแฟลชการ์ดขึ้นมาแล้วอยากจะแชร์เพื่อนเล่นด้วยหรือว่าครูในคลาสอยากจะใส่ vocabulary ให้น้องๆหรือว่าเด็กๆที่เรียนนะคะก็สามารถใส่เข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ได้แล้วก็แชร์ลิงก์กันแบบเพื่อฝึก vocabulary นะคะอีกอย่างหนึ่งที่ก้าวอยากจะแนะนำมากๆก็คือก้าวรู้สึกว่าอันเนี้ยมัน effective มากๆสำหรับก้าวมันเป็นสิ่งที่ก้าวได้เรียนรู้แล้วก็พอเราฟังพอด
อดแคสต์บ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าหลายคนใช้แอปพลิเคชันนี้ก็คือ Elsa นะคะ Elsa Speak เนี่ยมันสำหรับก้าวเนี่ยมันเป็นการฝึก output สำหรับก้าวมากๆเพราะว่าเขาใช้ AI ในการแบบช่วยเรานำเสนอสิ่งต่างๆที่แบบสร้าง situation ต่างๆสร้างสถานการณ์ให้เราสามารถที่จะ practicing English ได้นะคะหรือว่า correct pronunciation ของเราทำให้มันง่ายสำหรับการที่แบบว่าฝึกภาษาจะมี lesson ที่ฝึกเกี่ยวกับ grammar vocabulary pronunciation รวมครบจบเลยแล้วก็ตอนที่เราโหลดเข้ามาหน้าแรกนะคะมันจะเป็นเหมือนให้เรากดว่าเราสนใจอะไรบ้างโอเคของก้าวนะคะก้าวเลือกว่า English level ของก้าวนะคะก็คือ upper intermediate นะคะก็คือ B2 จริงๆแล้วก้าวสอบที่อังกฤษนะคะตอนที่ไปเรียนที่ลอนดอนก้าวสอบเข้าไปก็คือ B2 นั่นแหละแต่ว่าพอผ่านไป2อาทิตย์เรียนเดือนหนึ่งนะผ่านไป2อาทิตย์ก้าวลองไปสอบใหม่ก้าวได้4คือก้าว advance แล้วแต่ว่าก้าวไม่ได้เลื่อนขั้นนะคะเพราะว่าเขาต้องเลื่อนในเดือนถัดไปก็เลยยังเรียน B2 อยู่อันนี้ก็เลยกด B2 ก่อนเพราะว่าคิดว่าอย่าไปถึง C เลยไม่อยากยากมากนะคะอยากให้แบบทบทวน B2 ให้มันแน่นก่อนนะคะแล้วเขาก็จะถามว่าแบบ learning goal ของเราคืออะไรนะคะก้าวก็กด connect with people นะคะก็คือเราอยากจะรู้จักคนให้มากขึ้นนะคะอยากแบบสื่อสารอยากเปิดโอกาสทางการสื่อสารของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ interest ก้าวก็กด traveling นะคะแล้วก็ cooking แล้วก็ fitness and exercise นะคะมันจะมีถามเราว่าเราlearning focus อะไรบ้างนะคะก็คือ grammar vocabulary pronunciation conversation นะคะก็คือเลือกทุกอย่างที่เขามีให้สิ่งสำคัญคือก้าวชอบที่เขามี AI conversation coach ให้เรานะคะเราก็สามารถกดเข้าไปเลยว่าเราลองดูว่าสิ่งที่เราเลือกมาทั้งหมดที่ตอนแบบโหลดแอปเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เราไปในเวไหนหรือเราอยากจะให้เขาช่วยตัดสินใจก็ได้ว่าเฮ้ยลองดีไซน์ให้เราหน่อยสิก็จะมีเหมือนกันเป็นการแบบว่าช่วยเลือก path ให้เรานะคะอันนี้ก็คือเลือกด้วยตัวเองก็จะเป็นแบบ AI conversation coach นะคะก็คือจะมี lesson 1 find time for exercise แล้วก็ lesson 2 เป็น healthy meal prep ideas ก็คืออันแรกก็จะเป็น grammar นะคะเขาจะมีสัญลักษณ์ตัวแบบตัว A จะเป็นแบบ grammar แล้วก็เป็นช่องที่เป็น conversation แล้วก็มี pronunciation vocabulary word stress นะคะเป็นแบบแบ่งให้เราแล้วก็จะมีแบบ unit 2 พอคุณผ่าน unit 1 ก็ไป unit 2 ไปอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็คืออันนี้ดีมากเพราะว่าก้าวรู้สึกว่าพอก้าวพูดแล้วก็ใช้ในการสื่อสารเนี่ยเขาคิด situation มาให้เราเลยมันทำให้เราฝึกvocabulary ใหม่ๆแล้วก็ฝึกใช้ vocabulary ที่เขายื่นมาให้เราได้ใช้จินตนาการแล้วก็เขาก็ correct แบบ pronunciation วิธีการพูดของเราด้วยอันต่อไปก็เป็น pronunciation coach นะคะเราก็สามารถกดได้เลยแล้วก็ของก้าวมันก็จะมีข้างบนใช่ไหมพอเราติ๊กเข้าไปแบบ pronunciation coach จะมี dictation ว่าเฮ้ยเราอยากจะลองฝึกคำไหนอย่างเช่นคำว่า extraordinary คำนี้ก้าวก็ยังไม่ผ่านสักทีค่ะเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างยากสำหรับก้าวมากๆ extraordinary เขาจะขึ้นคะแนนให้เลยนะว่าแบบเราออกเสียงผิดตรงไหนตัว R ตัวไหนหาย extraordinary หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะ correct ว่าเราพูดถูกหรือยังซึ่งมันค่อนข้างยากจริงๆค่ะทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะคะก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ก้าวมาแชร์วันนี้คือก้าวเก่งแล้วนะแต่แค่มาแชร์สิ่งที่เราฝึกภาษาอังกฤษตัวเองว่าวันก่อนมันแย่กว่านี้ วันนี้มันดีกว่าวันก่อนตั้งเยอะเราก็อยากจะแชร์เผื่อมันจะเป็นไอเดียหรืออินสปายใครหลายๆคนที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องภาษานะคะก็สามารถเลือกคำศัพท์ได้อย่างที่ก้าวพูดนะคะเราสามารถเลือกได้เลยว่าคำไหนที่เรายังไม่มั่นใจแล้วเราต้องไปพูดให้มันชัดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถฝึกแล้วก็ทับลงไปในช่องข้างบนได้เลยอันนี้เขาก็จะมีแบบ lesson มาให้เราแบบ lesson 1 lesson 2 lesson 3อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าไป practice กับ pronunciation coach ได้เลยนะคะต่อไปก็จะเป็นชอบอันนี้มากค่ะเลื่อนไปข้างๆอันที่2นะคะมันจะเขียนว่า AI chats ก็จะเป็นแบบมีเหตุการณ์กำหนดมาให้เราเลยแล้วก็จะมีแบบ hard medium easy นะคะสำหรับแบบเราอยากจะฝึกอย่างเช่นเราอยากจะฝึกท็อปิกที่อาจจะคุยกันเรื่อง a business school interview หรือว่า present a business plan อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะพูดแบบ let's talk about movies แล้วก็เขาก็จะถามเราเกี่ยวกับเราชอบ movie อะไรหรอเราชอบ what kinds of movies that you like หรืออะไรแบบเนี้ยคือเราก็สามารถฝึก practicing วิธีการพูดหรือว่าฝึก
การเรียงประโยคของเราหรือว่าฝึก grammar ก็ได้เขาก็ correct ให้เรานะคะ role play อย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเบื่อแบบไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจในแบบเหตุการณ์ที่เขาสร้างมาให้เลยเราก็สามารถกดคำว่า surprise me มันเป็นเหมือนแบบอารมณ์กล่องสุ่มเนาะแบบว่าเฮ้ยแบบสุ่ม situation มาให้ฉันซิอะไรแบบนี้หรือว่า create my own ก็สามารถทำอย่างของก้าวอย่างเงี้ยก็ create my own แบบว่าอยากจะพูดให้ยูโรเพสิฉันอยากจะเล่นละครก็สามารถแบบเล่นละครว่าแบบฉันอยากจะเป็น detective ฉันอยากจะมาตรวจสอบเกี่ยวกับ crime scenes อะไรแบบนี้ยูช่วยเป็นแบบ murderer ให้หน่อยได้ไหมแล้วยูกำลังแบบโกหกอยู่อะไรแบบเนี้ยก็สนุกแบบสนุกจริงๆอ่ะแบบเราสามารถแบบดีไซน์การเรียนของเราได้เลยแล้วก็เราสามารถดูแบบ progress ได้เลยนะคะว่าวันนี้เราทำไปเยอะแค่ไหนได้คะแนนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมัน work มากๆเลยอะเพราะว่าข้อดีของแอปพลิเคชันเนี้ยคือการที่เราใช้ AI ในการ personalize learning path ของเราได้ตามใจชอบเราชอบแบบไหนให้เขาดีไซน์มาให้เพราะแต่ละคนอะ level เราก็ต่างกันใช่ไหมคะแล้วก็การเรียนการสอนการเรียนการสอนการเรียนของเราอะการเรียนรู้ของเราแต่ละคนก็ไม่เท่ากันและการเรียนในแบบที่ทำให้เราสนุกไปด้วยอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เวิร์กสำหรับคนที่รู้สึกว่าอันนี้เราดีไซน์ได้เองแล้วก็ personalize ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นข้อดีของแอป Elsa Speak มากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของ real time feedback ของเขาเวลาที่เราพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ correct เราได้เลยว่าอย่างเมื่อกี้นี้ที่ก้าวพูดว่า extraordinary ก็อาจจะพูดผิด extraordinary หรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถที่จะแบบ correct เราได้ real time เลยแล้วเราก็ลองฝึกอยู่อย่างนั้นเราอาจจะต้องใช้ความอดทนใช้เวลานะคะแต่ว่าเชื่อเลยว่าฝึกต่อไปเรื่อยๆมันทำให้เราดีขึ้นจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็ role play เนี้ยสนุกมากๆสำหรับก้าวคือ role play มันสามารถทำให้เราสนุกกับ conversation ในการพูดคุยกับคนคนหนึ่งได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งใครเลยพึ่งแค่มือถือกับแอปพลิเคชันแค่นั้นเลยพูดอะไร พูดรู้เรื่องไหมเนี่ยพึ่งแค่มือถือกับแอปพลิเคชันเท่านั้นมันก็ทำให้เราเหมือนแบบพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วแต่เราคือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามีคอมมูนิตี้ภาษาอังกฤษขนาดนั้นเลยสำหรับคนที่เป็น introvert ก็ได้ก็สามารถมีแอปพลิเคชันนี้แล้วก็ใช้มันสะดวกสบายมากๆจริงๆนะเพราะมันใช้ได้ทุกที่ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องแบบมี English speaker community ก็ได้แต่ว่าเราใช้แอปพลิเคชันนี้ในการฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ชอบตรงที่แบบว่าตัว role play ที่ก้าวพูดมันกีบแบบ feedback ได้เลยหลังจบ lesson ก็คือแบบเราสามารถดูได้เลยว่าเฮ้ยเราพูดเป็นยังไงเรา thinking แบบคิดวิเคราะห์หรือ logical ของเราหรือคำศัพท์ไหนที่เราอาจจะคิดไม่ออกเขาก็จะมีหินให้เราแบบว่าดูว่าแบบใช้แบบนี้ดีไหมหรือเรียงประโยคแบบนี้ไหมมันอาจจะแบบสวยงามกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝึกทุกวันรับรองค่ะเก่งแน่นอนอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์แบบเร็วนะคะแต่ว่าทุกวันที่เราฝึกมันแน่นอนว่ามันมีการพัฒนาแล้วก็มี progress แน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนสนุกกับภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่างนะทุกคนแต่มันอยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษถ้าเราสนุกเนี่ยเราจะอยากทำทุกวันแต่ว่าถ้าเราไม่สนุกเราก็จะไม่อยากทำแล้วเราก็จะเบื่อหน่ายนะคะคือ key point ของมันจริงๆคืออยากให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษสนุกกับการได้เรียนรู้อันนี้คือคีย์สำคัญที่แบบอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำแล้วก็หาเวที่ตัวเองชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเวไหนไม่ว่าจะแบบใช้แอปพลิเคชันหรือว่าออกไปข้างนอกไปเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนชาวต่างชาติก็ได้หรือว่าไปทำแบบไหนก็ได้ให้ตัวเองชอบมันทำให้เราพัฒนาภาษาอังกฤษได้จริงๆค่ะทุกคนอย่ากลัวที่จะพูดผิดถูกgrammar ไม่เป็นไรนะคะมันน่ารักค่ะทุกคนคือผู้คนพูดไปคือชาวต่างชาติเขารู้ว่าเราจะสื่ออะไรเหมือนเวลาที่ก้าวฟังคนต่างชาติพูดภาษาไทยมันก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูแล้วเราก็ช่วยเขา correct คือมันสอนกันได้มันเรียนรู้เราไม่มีใครที่เก่งมาแต่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบฝึกนะคะ consistency นะคะ is the key นะคะเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องความสม่ำเสมอแล้วก็ความสนุกในการแบบเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญนะคะก็อยากให้ทุกคนเก็บทริคดีๆแบบนี้นะคะก็เอาไปใช้กันแต่ว่าถ้ามันใช้ได้หรือว่าช่วยทุกคนได้ไม่มากก็น้อยก็รู้สึกดีใจนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการแบบแชร์ไอเดียดีๆแชร์ประสบการณ์ที่ก้าวได้ผ่านมาให้แบบน้องๆหลายๆคนหรือแบบพี่ๆหลายๆคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองได้แบบเป็นอินสปิเรชันในการเรียนในการฝึกฝนตัวเองต่อไปค่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะจะบอกว่าก้าวมีโค้ดด้วยมีโปรโมโค้ดนะคะก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน
description ข้างล่างนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะฝึกฝนเหมือนก้าวนะคะในแอปพลิเคชัน Elsa Speak นะคะก็สามารถใส่โค้ชได้เลยนะคะใส่โค้ดเห็นไหมก้าวออกเสียงผิด ไม่ได้เก่งนะคะทุกคนโค้ดมีตัวดีไม่ใช่โค้ชอย่างนี้ไม่ได้โปรโมโค้ดแล้วก็ก้าวมีใส่ลิงก์นะคะไว้ใน description ข้างล่างด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจ discount นะคะเป็น discount ที่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแพ็กเกจเกี่ยวกับ Premium Lifetime Package หรือเปล่าอยากให้ทุกคนเข้าไปกดลองดูได้นะคะก็คือใส่ discount ไว้ข้างล่างใส่ที่เป็นลิงก์นะคะทุกคนสามารถกดเข้าไปได้นะคะถ้าใครสนใจแพ็กเกจไหนนะคะก็เข้าไปเลือกได้นะคะแล้วก็มี discount ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะโอเค ประมาณนี้ค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมมาถึงจนจบคลิปนะคะก็ถ้าใครมีไอเดียหรืออะไรที่แบบว่าอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะที่มาดูคลิปนี้ก็สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย